สวัสดีค่ะฟางพามาเที่ยวจังหวัดชัยภูมิค่ะเป็นบ้านเกิดของฟางเองค่ะหมู่บ้านนี้ชื่อว่าหมู่บ้านโนนสะอาดเนาะค่ะตำบลโนนสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิไปกินไปเนาะที่เอาผักสลัดค่ะผักสีหอมไปกินแปะตาปลาเผานะคะไปเลี้ยงคนงานตัดอ้อยค่ะเมื่อนี้คนงานอยู่ไร่สุบินไร่พ่อกับแม่ค่ะเห็ดอ้อยหลายไร่เนาะต้องเลี้ยงไปซื้อแนวกินมาเลี้ยงคนงานค่ะมาหาผักนี่แหละลูกสาวโอ้อุ้ยงามแพงค่ะคุณจ้างามแต่ก็ยังว่างามหลายปีเนี่ยมันปลูกได้งามเนาะจ้ะเนาะได้ใช้ยาอย่างนี้นะพันธุ์ขวบบนเตียงฉีดฟาดโกเนี่ยนะฟาดโกคือเป็นในของบุญม้าน่ะฉีดซองแจ้เองไม่ได้ฉีดหลายแจ้จ้อยมันเป็นนั่นเขาเอิ้นปุ๋ยอย่างจ้ะปุ๋ยอินทรีย์ป่ะจ้ะปุ๋ยอินทรีย์จ้าตั้งเสียยังเสียบลายเลยอ่อนๆอ้วนๆนี่มาถือโอ้ยสวยงามไม่ค่ากระถือค่ะยมกินกับส้มตำเนาะส้มตำกินกับน้ำพริกก็ได้เหมือนกันกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แหนมค่ะข้าวหน้าทีนี้บอกข้าวหน้าผักกาดดอกนี่บอกมีค่ะมะเบิ้งผักกาดขาวค่ะบ้านเขาเอิ้นผักกาดห่อผักกาดยอจิ้มเอาบางเนี่ยน้องสีโอ้ผักกาดขาวพันเบาค่ะอันนี้ก็กินกับแป้ซ่าปลาได้ด้วยนี่กินได้เพราะว่าท่านได้แต่ปลาด้วยค่ะได้ผักแล้วอ้อมไปทั้ง10 บาทนี่กระโดดนะกระโดดสดเลยค่ะช้อปปิ้งจากสวนผักสดๆเลยเดี๋ยวพาไปต่ออีกกัดแก้วโอ้กัดแก้วที่เขาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวกัดแก้วค่ะนี่เพื่อนเอาไปกินกับก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะจ๊ะกินกับกินได้ซุแนวแล้วจ้ะกินเล่นๆยังแซ่บเลยนะอันนี้นะลูกไปก้อนผักกาดขาว40 50 60 70 80 90เดี๋ยวมาหายเราเอามาเส้นเขาของสัน90เอานั่นมาใส่ดอกพังนะดอกพังกันนะเจ๊150มีนี่50 บาทบอดได้แล้วครับถ่ายงามๆค่ะเพราะว่าผักเขาบ่อืดเด้มีฮอตบัตเตอร์เฮดเสยสาวมันตกงานบ้างนะโควิดเขาว่าให้เรียนลุยน้ำจิ้มสูตรมะนาวสดๆค่ะบีบมะนาวสดๆใส่รสชาติบ่เสียนะหอมกินมะนาวค่ะหอมเปลือกมะนาวเพราะว่าเขาใส่เปลือกมันลงไปใหญ่ๆจะว่าอันไหนใหญ่ใหญ่กว่าอันนี้จะว่าเรานั่งจังชุนดียังตีดนเก่งนะมาคุยหื้อใส่จังบ่กระเด็นอ่ะพอก่อนใส่เด็กบ้าผู้อยากเฮ็ดบ่สั่นใส่มีดตัดบ่ใส่มีดที่ใส่หยังแก้วตีกัดอ่ะมันก็คมดีอยู่ตัดบ้างข้างนั่นนะเดี๋ยวก่อนจะนี่ใส่ข้างก็ได้มั้ยต้องรดตอนนี้ค่อยเอาลงอ่ะน้องสีจานนะเจ๊หาจานมาเนี่ยทำไปก่อนบ่พอต้องปรุงเพิ่มตัวคนย่างเดียวละมันเนี่ยคนลายเขาต้องปรุงละลายหัวกระเทียมลองแซ่บไรพอคว้าหน่อยใส่หลายๆหน่วยโลดปาดหลายๆโอ้ตายหลายบ่ต้องเอาขึ้นมาเอาใส่นั่นละถ้าบอกว่าหลายๆหน่วยเนาะอันใส่แล้วก็แล้วไปจิ้มกับป้าเปียกใส่ผักสีหอม
ถ้าว่าไปอ๋อที่เขาไปเอาอยู่วันนอนสะอาดอันเดียว บ่อันนี้เอามาแต่บ้านหนองคามตัวนี้ มากระเจี๊ยบที่เขาเนี่ยมันออกเลยหมากมันเด็ดมาเอาเม็ดมันออกก็จิเอาเรื่องจริงเนี่ยมัน ไอ้เต้บ่ ไปเต้พาน้องเพชรเอามองอันนะไป มันบ่มีสิน ไปที่ให้เงิน20 บาทไปเอาน้ำพ่อยปูนะบ่แม่นไปเอาเงินน้ำพ่อยปูเด้ไปเอาขี้ดินเหนียวปั้นให้น้องเล่น ตอนไม่รู้จักกันเนี่ย ฮะ เก็บมาแค่บอกก็ไม่ได้เก็บเลยกูไม่ได้เก็บเลย เดี๋ยวจะเฝ้าสิเอาอันเก่ามันล้มขึ้นก่อน ก็โทษน้องมาเก็บเลยมันอยากยกให้น้อยให้เดี๋ยวให้ผมใช้บ่เหมือนนะ ต้องเติมน้ำอีกเด้เนี่ย เดี๋ยวนี่ไงล่ะคุณสองเช้าดิ ก้อนแบบมีเอาลงเลยบ่เนี่ยมันกันไม่ได้สมฮะ ทั้งหมดก็จิเอาเรื่องจริงเนี่ยมันเนี่ยกว่าคนเช้าหลายแล้วแถวเพียกจะบุญหลานนี่ก็ถึงพ่อไปสอบพ่อก่อนแกนไปปัวเขาก่อนแกนน้อยที่จะพุ่งกับพ่อเช้าได้เนี่ยเขาเป็นต้มเขากินเอาเยี่ยเป็นเกี่ยวยาวมันเกี่ยกินไม่ทุกข้าวมันต้มเขาขนาดเอาปลาไปมันเกี่ยวยาวมันต้มให้กินพวกเบิดโคตรตามส่วนหรือ พวกเจ้าไปสร้างหม่องให้กาเอา พอสั้นแล้ว โอกาเอาเท่าไหร่ มาเปรียบสั้น ฮะ ในห้องสี มากินข้าวกันมาจ้ามาตั้งที่ จ้าปั้นแล้วเหรอบ่เอาหอดขี้ดินเหนียวกับ101บ่ลูกเอากลับตัว มันแข็งไม่ใช่เผาน้ำใสดี กิโล ที่เผาใส เอาแม่ก็ได้ ได้มาคำเทศอ่ะเอาไม่กินรู้ ที่เผาใสอะมองอัดนะ เนี่ย เอาเดี๋ยวแม่สิเผาให้ดอกนี่มันเผาเตาถ่าน ป้อนเข้ากันนะพูดโน่นกับเย้กลัวโอ้ยเขาแล้วลุกเขาเดี๋ยวขนาดทำไมพวกภาษาเป็นน้ำมันรถ คุณถือเขาแล้วเขาต้องเร่งเขาต้องเร่ง นี่หายสีพวกเราพากันแล้วลายคนละปั้นอีกไปคือปั้นมาหน่อยตัวเถอะครับ ไอ้เต้เผาเจ้าสีบอก แมน ฮะ ครับไป ไอ้เต้เผาเจ้าสี เผามาอีกไปลูกไป เอามองอัดเลย แม่นควรเก่ามาไหนดังขึ้นโลก พี่เต้บอกว่าจะไปโกทำเสียงไปทำลายเลยจะทำให้โกทะโลอ่ะทำโตของโต นี่บ้านจะจันถุงให้เขาเนี่ย เดี๋ยวก็เหนื่อยเลยหาคนละเดี๋ยวบาดที่ปั๊บ เงินจะได้พ่อนาหรอโอ้ยอย่ามาเถอะเนี่ยเทียนหน้าเสาคิดฮอดเราเท่าสันอย่ามาเถอะว่าติ ก่อนเด้อพร้อมก็ละเปลี่ยนกะ แต่แซ่บเนาะค่ะเนาะ บังคับเรากินยาก็ได้ดอกเรากินยา
มาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อ ตัดแล้วรถ ย่านบ่ทันเพิ่นบ่ มันเสียวมันเหลว เอาไม่แล้ว ล้างเอาถ้วยมาเบ่งน้ำพริกอีกเบ่งน้ำพริกไว้ตรงนี้ แล้วค่อยตัดเอง อย่างแรกก็ตัดอีก ต้องว่าถึงแล้วนะ มันเสียวมันเหลวเบิดหันเลย ใจดีน้ำลูกเคยมาเอามือนะกินข้าวกับปลาแดกเด้อพนิกลับอ่ะ อย่าไปบ้านง่ายเด้อเดี๋ยวเกี่ยวไว้ เดี๋ยวที่น้ำอีกได้เกี่ยว พนิกลับแล้วเด้ข้าวกับปลาแดกเด้อบ่ ลูกสาวกลับมีคนมาตัดไว้บ่ล่ะ ปลาเผา แม่ อยู่ ก็เลย บ่ ว่าพามาหากินข้าวกินน้ำข้าวกินแม่ยี่จัน แม่จันเขาขอเจ้าอ่ะกินผู้ใดกินผู้นั้นยิ้มเด้นอนกินแท้งกันไว้เด้ ตาม ลู สั่ง กเนี่ย ตามสั่งมาแล้ เดี๋ยว ว ร้อนหมดเหรอ จึงคือเขาแหลมเนี่ยว่ามีลูก2คนแม่นบ่กัน แมน คือเห็นได้บอกเพ็ด อยู่ผู้นึงผู้น้อง แบกไปแบบ เป็นแหลมเป็นแหลม มันเด็ด เด็ด ไม่สมมันไม่ถึงกันเลย แซ่บสุดๆเลยบ่แซ่บให้อมสากแล้วนี่ ใช่ต้องแก้วเถอะ ฉันจะว่าบ่แซ่บ นี่ปลาเผาว่านบ่แซ่บปานใดเนาะสังสมเนี่ย เห็นเนาะมันบ่มีตำส้มมันบ่ตำบักกออย่าเบิ่งกลางให้ร้านน้ำเด้อ วันนี้รถผู้ใดเนี่ยเขามีกุญแจบ่ นี่เป็นรถ ตั้งของตั้งคักแล้วค่ะ โอ้ลูกกระโตรสหวาน ของเจ๊งฟังกันเพลง ใจ เอามือไว้แล้วนะครับเพราะว่ามันเอาเกียร์ แตงโมจินตลามาใหม่เปิด แต่ ดู พวก ข้า นี้ งใน ฟังเท้า เนื้อแดงใจบ่าย นักร้องเก่า วันนี้ไม่ขายหรอกค่ะให้กินฟรีวันนี้ไม่ขายหรอกค่ะให้กินฟรี แล้วมันคือบะหมี่เม็ด มีเม็ด จ้า คนบะหมี่เม็ดใครแล้ว โอ้เราพร้อมกันเนาะนี่เข่ากระดาษขึ้นมากระดาษก็จะ เจ้า ทยอย เจ้าเจ้าไปอบรมไหมเจ้าอ่ะ โอ้ของหวาน อ ค่ะ ยู่บ่หิวพักแจ้งมูขึ้นต้องขึ้น ขึ้นมาตะกอนเขา แล้วได้ โอ้ผ้ากลางเลยดิ เอ้ย พาวงไงพาวง นักกูเกาเลยผ้ากลางมุ้ง พันจับตู้เบอร์แม่นพ่อแม่ ตัวนั้นแบ่งไปพุ่น เอาไว้ให้ เป็นลูก แม่น เตาเรือ3 เป็ ตั น ว ลูกแล้วก็ยังไม่เต้าดึก ถ้าเขากินคำนี้ แซ่บแซ่บแซ่บเยี่ยมแม่แซ่บเลยเยี่ยมเยี่ยม ย่ำย่ แม่แซ่บเลยเยี่ยม ก็จะเผาอ้อย ำโอ้ อ้อยไฟใหม่ ไงเด้อ มันบ่ใหม่เดียว นี่มันจะมาหาพาเขานี่แล้ว แม่นอยู่ ไปบ้านยัง มันมาหาปลาเข่าแล้วเด้อ ใช่ไหม ฟังละ เจ้า เลยไหม ค่ะ พลังงานไฟฟ้า กินจังซี่แล้วค่ะกินเอาใส่ปากแล้วก็คืนเลย ยำแน่ วิธีการกินนะโอ้ยำเนี่ยกันคนบ่มีแถวจังบ่ยำเนาะยาย ไม่แค่ว่าไม่ได้ย อืม ำแต่บ่เด็กได้เข่าแล้วเตี้ยก็ได้เข่าบ่เนี่ย มานั่งกินมา เด็ก นั่ง คุณกินไซกินน้ำมูกในเวลามันนะเด็กเข้าไปอันนี้กุ้งนั่นกุ้ง เนี่ยยายเวอร์เนี่ยไปตาคนเดียวรอบนั้น3 ตอน 4 ตอนนั่น ยัง รวมคุณมาเก็บ กับพวงมาลัยเนาะ ทำหนักเลยกำไรแหละไปแล้วจังหวะนั้นนะ การกินเด้อการกระเฉวเพราะว่าเพิ่งมันมีแถวเตี้ยมาเจ้าเวลายายมีอยู่เด้อ เฮ้ยมันจะมาว่าสองอันนั้นไหม 2 อันนี่ล่ะ มาแม่คืออย่างก็ได้ใครลูกสาวอ้ำมาเลยอ้ำ อีกอาจารย์ไม่อีกใบนึง นั่นนะ มันสั้นก็เอาบักฮู้มันจะจานเบิดแล้วจ้า ตำส้มตำเก้ามาเนี่ยน่ะ ปลาออกเลือดปลาก็เปิ่ง ดีแล้วเนี่ยกันนี่ จานส้มตำเก้ามา พวกแม่เอ้ยพวกแม่ หมกขี่แม่พ่อเนี่ยนี่เจ้าอ่ะมีหนูเจ้าอ่ะ แม่ตัวมีไฟ
ขี้หนูเหรอ แม่ซอยยืดสายซอย มันเจ้ากับหมกขี่กะทิ แม่ ก่อน ซอยเหรอย้ายเอาเมียก่อน เอาแม่ ย้ายเอาเมียมัน เจ้าของกล้ามเด้อเถอะ เอาไปเยอะเบ้อ ทางไหนมีตำต้มน้ำพูดนะไป กล้าม โอ้ยจะแทนได้คือว่า นี่แมว นั่งเฝ้า ขึ้นบ่เนี่ย ลงเนี่ยขึ้นร่วมก็ขึ้นน้ำกระโดด บ่กันติดมือ กินของหวานน่ะ ยันใดผู้ใดจะได้ยังก็เต้ย ระวังตั้งนะลูกนะมันมีตั้ง เชื่อปลา ดีเลยค่ะ เชื่อปลาเนี่ยกินบีให้เอา กินปลาก้อนกระโดดลัก กินปลาก้อนก็ได้ลูก ไล่มาเนี่ยแก ตักน้ำ นี่นี่จำมานี่ซัว ไล่มาเนี่ยละ เดี๋ยวที่ผักกาดขาวไม่ได้เกี่ยว กาดขาวตี ผักขึ้นมือเอามาเตรียมเกี่ยว เอา เอาแม่ เอาละ เอาไปทั้งกว่า มันจะเนี่ยเจ้าเนี่ยมันให้ เอาแม่ตักน้ำจิ้มเลยนะ ตาจัดเป็นยาที่หนังมันขม เนี่ยเอา เอาสลัดอีกบ่จ้า มีกล้ามบ่ตัวเบิ้งเฮ้ยหยิบไปน่ะมีกล้ามบ่ เจ๊เกี่ยวยังเอาน้ำยาเตี้ย เอาละ กันแง่เตี้ยเอาน้ำยาเตี้ยก่อนนั้นไม่ยังกับกันแง่เรื่องมาจัดถ้วยใบนี้ไม่เขาแน่น่ะ ได้เบิ้งกล้ามกล้ามบ่ ได้ว่าเดี๋ยวน้ำยา ว่าตักน้ำจิ้มไป ยั ยัง ง ไม่ยังไม่ยัง กล้ามโคม มีปลาว่าละจิ้มนะถ้วยน้ำจิ้มนะ เห็นไหม ต้มปลา ย่างปลาใหม่ เอายังเจ้ากินหมดได้ยัง เอาผักอีกบ่ อย่าให้เล่นจะร้องเขา